ามโคกอาจจะดูเหมือนแค่อำเภอเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับคนส่วนใหญ่มันคือทางผ่านแต่ถ้าลองแวะดูให้ดีขึ้นอีกนิดที่นี่มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะเลยครับมาครับจะเล่าให้ฟังหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นสามโคกก็ถ้าจะเข้าใจสามโคกก็ต้องเริ่มที่วัดสิงห์นี่แหละครับจริงๆแล้ววัดแห่งนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นแล้วครับแต่ถูกทิ้งร้างไปช่วงหนึ่งหลังเสียกรุงครั้งที่1จนสมัยสมเด็จพระนารายณ์ทรงอนุญาตให้ชาวมอญที่อพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนล้อมรอบวัดนี้นับหมื่นคนเลยครับแล้วทำไมถึงเลือกที่นี่ก็เพราะสามโคกตอนนั้นคือเมืองหน้าด่านก่อนจะถึงอยุธยาชาวมอญที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก็เท่ากับเป็นปราการด่านหน้าให้ด้วยเดี๋ยวผมพาดูจุดน่าสนใจของวัดสิงห์นะครับลองดูฐานโบสถ์ดีๆครับสังเกตไหมครับว่ามันโค้งนิดๆเหมือนท้องเรือสำเภานี่คือรูปแบบสถาปัตยกรรมของอยุธยาแท้ๆเลยครับอีกอย่างที่น่าสนใจคือโบสถ์เนี้ยมีประตูแค่ด้านเดียวเป็นโบสถ์มหาอุดตามความเชื่อคือขลังมากยิ่งปิดยิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจะอยู่ข้างในไม่ไหลออกไปไหนสมัยก่อนเลยนิยมใช้ทำพิธีปลุกเสกกันครับการที่ชาวมอญที่อพยพมาที่นี่เขาเอาฝีมือและวิชาช่างมาด้วยครับพวกเขาเปลี่ยนโฉมหน้าสามโคกจากพื้นที่ลุ่มน้ำธรรมดาให้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งในยุคนั้นเลยครับมีหลักฐานชี้ชัดเป็นแผนที่ของชาวฮอลันดาปีพ.ศ. 2269เขาบันทึกชื่อที่นี่ไว้อย่างเป็นทางการเลยนะครับว่า Potter Buckers Drop หรือแปลง่ายๆก็คือหมู่บ้านช่างปั้นนี่ชื่อเสียงของช่างปั้นมอญที่นี่ต้องดังขนาดไหนครับเนี่ยถึงขั้นที่ฝรั่งที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาต้องลงบันทึกไว้ในแผนที่เขาว่ากันว่าตุ่มสามโคกนี่เป็นสินค้าโอท็อปรุ่นแรกๆของสยามเลยนะครับที่ทั้งหนาทนและเก็บความเย็นสุดๆที่นี่มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานด้วยนะครับเรื่องมีอยู่ว่ามีพี่น้องชาวมอญ2 คนพี่ชื่อแมะกะลอยน้องชื่อแมะกะเล็ดทั้งคู่เป็นช่างปั้นเหมือนกันด้วยความที่กลัวน้ำท่วมเตาเผาพวกเขาจึงช่วยกันขุดดินมาถมจนเป็นโคก2 โคกอยู่คู่กันคนพี่เป็นคนขยันละเอียดงานดีจนลูกค้าแน่นแต่น้องชายใจร้อนทำงานลวกๆจนไม่มีใครอยากซื้อสุดท้ายด้วยความอิจฉาน้องชายก็แอบมาเผาเตาของพี่ทุกอย่างพังหมดแต่พี่ชายไม่โต้ตอบเขาเลือกเริ่มใหม่และสร้างโคกที่3ขึ้นมา
ก็นั่นแหละครับที่มาของชื่อสามโคกตลาดอิงน้ำที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่มันคือผลจากชุมชนที่สะสมมาหลายชั่วอายุคนวันนี้บรรยากาศอาจดูเงียบๆไปบ้างแต่ก็ยังเป็นพื้นที่หัวใจของคนในพื้นที่อยู่ครับแม่น้ำสายนี้แหละครับที่ชาวมอญกว่า 40,000 คนล่องเรือลงมาในสมัยรัชกาลที่2ซึ่งเป็นการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อะไรที่ทำให้นับหมื่นชีวิตต้องทิ้งแผ่นดินแล้วมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่เหตุผลไม่ใช่เรื่องปากท้องครับแต่เพราะหนีสงครามและการกดขี่พวกเขาแค่อยากมีแผ่นดินที่สามารถหายใจได้อย่างเต็มภาคภูมิอีกครั้งและที่นี่คือที่ที่พวกเขาเลือกสิ่งที่ชาวมอญเอาติดตัวมาด้วยนอกจากฝีมือช่างก็มีอาหารการกินครับที่คุ้นหูที่สุดก็น่าจะเป็นข้าวแช่นั่นแหละครับผมว่ามันสะท้อนตัวตนของชาวมอญได้จริงๆครับในวันที่รัชกาลที่2เสด็จประพาสมาที่นี่ภาพของชาวมอญที่พายเรือนำดอกบัวมาถวายจนเต็มสายน้ำมันงดงามจนพระองค์พระราชทานนามใหม่ให้ที่นี่ว่าปทุมธานีหรือเมืองแห่งดอกบัวอย่างที่สุนทรภู่เขียนไว้ในนิราศภูเขาทองนั่นแหละครับประธานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัวทุกวันนี้สายน้ำก็ยังไหลผ่านอยู่เหมือนเดิมตลาดยังเปิดวัดก็ยังอยู่เตาเผาก็ยังหลงเหลือให้เห็นแค่คนส่วนใหญ่ขับรถผ่านไปโดยไม่รู้ว่าที่นี่มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ถ้าวันไหนมีเวลาลองแวะมาเดินที่สามโคกสักครึ่งวันดูนะครับบางทีการเดินช้าๆอาจทำให้คุณได้เข้าใจอะไรๆได้มากขึ้น